ดีครับทุกคนวันนี้เวลา6 โมงเช้านะครับ ก็แบตเตอรี่ก็ยังไม่หมดนะครับ แต่มันเริ่มมีแสงแล้วมันจะ มันจะเริ่มได้ชาร์จได้ยังยังนะมันขึ้นออฟนะครับ ตรงนี้ก็คือมันยังไม่ชาร์จนะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่ยังมีไฟอยู่ ก็ตัวตู้เย็นของเราก็ยังทำงานอยู่นะครับอยู่ที่5 องศานะครับผมตั้งไว้5 องศานะโอเคเย็นอยู่ครับอยู่พอเราต่อแบตเตอรี่เป็น12 โวลต์แบบนี้ครับโดยตรงมันไม่ต้องไปแปลงเป็น220 โวลต์ก่อนนะครับมันก็อยู่ได้ทั้งคืนอยู่นะครับ ผ่านครับใช้ได้ครับนี่เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวพอแดดออกแล้วมันก็จะชาร์จกลับกันนะครับตอนนี้มันขึ้นออกขึ้นที่โซลาร์เซลล์ครับพอแดดออกเดี๋ยวมันก็ชาร์จกลับเข้าที่แบตเตอรี่ครับ